โดนเบ็ด ตามฝากเพจน้องใหม่ด้วยครับ เดี๋ยวเราไปลำนี้ วันนี้จะพา ไม่ต้องไป โดนขี่ไม่ได้โดน ไปเที่ยวทะเลปากอ่าว ไม่บอกอย่าลำนี้ไป ไปเองไปคนเดียว นี้ท้ออีกแล้ว เอาเก็บ เมื่อไหร่จะเป็นแบบพันธุ์แท้ ฝากเพจน้องใหม่ด้วยครับ จะได้ขอสักตัวหนึงเอาไปยังไง นี่แหละครับความสวยงามของคนในคลอง
มาอย่างนี้แล้วลินได้วะไอ้หนู เทลงน้ำไปครึ่งแกลลอนก่อน ไม่ได้ไม่มันลินไม่ได้เรามันยิ้มปากสุดเลยอ่ะ